นะขนาดจ่ายครับจ่ายโอ้เรือจะล่มไหมก้าโอ้เอาเราสองคันเนี่ยเราจะล่มประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกเตรียมรู้อย่างพอฟัง